เดี๋ยวลองปริ้นรูปสี่เหลี่ยมดูก่อนเทสเครื่องก่อนกดปริ้นครับ7K โคตรจังเอาว่ะได้อยู่โอเคตอนนี้ผมก็ทำการตัดออกมาแล้วนะครับสำหรับตัวฐานยกขึ้นสำหรับตัวแกนอีกแกนหนึ่งนะครับก็เป็นไม้ประมาณนี้เนาะนะครับก็ไม่มีขนาดหรอกก็กะๆนะครับก็เจอหน้างานก็ทำการใช้เลยนะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับจะติดขึ้นไปนะครับแล้วก็ทำการเอาอีกฝั่งนี้นะครับมาใส่อย่างนี้นะครับส่วนพวกสายไฟฝั่งของสายไฟเนี่ยผมจะพยายามเอาไว้ด้านหลังนะส่วนด้านหน้าเนี่ยก็จะไม่พยายามให้มันเห็นสายไฟแล้วกันนะครับมันจะยุ่งๆหน่อยแต่จะเก็บสายไฟไหมไม่เก็บครับนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการติดนะครับเพื่อที่จะให้2ฝั่งนี้มันอยู่ด้วยกันนะครับผม
ตอนนี้ผมก็ทำการติดอีกตัวด้านบนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่อย่างนี้นะครับมันก็จะมืดๆหน่อยนะเพราะว่ามันติดอยู่ด้านในนะครับประมาณนี้เนาะต่อไปก็จะทำการเอาตัวชุดแกนแซดนะครับชุดหัวปากกาแหละเอามาติดตรงนี้นะครับโอเคเดี๋ยวแต่ก่อนจะติดนี่ทำฐานก่อนดีกว่าเนาะฐานเป็นขนาดสัก5 คูณ 5 ถึง 6 คูณ 6 เซนก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับขนาดเป็น7 คูณ 7 เซนนะครับเป็นฐานรองกระดาษนะครับก็จะอยู่ตรงนี้อยู่อย่างนี้นะครับ